สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้กองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาจัดหาเครื่องบินรบใหม่โดยมีรุ่นที่แข่งขันกันอยู่คือ F16 Block 70/72และ Gripen E/F ขณะเดียวกันบริษัท KAI ของเกาหลีใต้ก็ได้เสนอ FA50 Block 20เข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วยวันนี้จะมาเล่าถึงบทความจาก U-Asian Times ที่รายงานว่า FA50 Block 20ได้เข้าร่วมการแข่งขันสำหรับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของประเทศไทยก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาของบทความจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาของบทความได้ง่ายขึ้นก่อนนะคะ เครื่องบินขับไล่กริปปินได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อข้อกำหนดของกองทัพสวีเดนว่าต้องใช้งานได้ง่ายในสภาพแวดล้อมธรรมชาติของประเทศสแกนดิเนเวียนตอนที่พัฒนากริปปินนั้นมันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่แบบน้ำหนักเบาโดยมีน้ำหนักเปล่า 6.8 ตันน้ำหนักตอนบินขึ้นสูงสุด 14 ตันซึ่งเบากว่า F16 ที่มีน้ำหนักเปล่า 8.5 ตันและน้ำหนักตอนบินขึ้นสูงสุด 19 ตันในช่วงปลายทศวรรษ 1990 ราคาของ F16 รวมถึงอาวุธและชิ้นส่วนสำรองอยู่ประมาณ 50-65 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ราคากริปปินนั้นอยู่ประมาณ 35 ล้านดอลลาร์กริปปินได้รับการยกย่องอย่างมากเนื่องจากชิ้นส่วนที่มีราคาไม่แพง ค่าบำรุงรักษาก็มีราคาถูกกว่า และสมรรถนะในการรบก็ไม่ด้อยไปกว่า F16 มากนัก บริษัทซาฟผู้ผลิตกริปปินคาดว่ากริปปินจะขายดีในตลาดโลกจึงขยายโรงงานผลิตและสร้างเครื่องบินขึ้นมาล่วงหน้าแต่ยอดขายในตลาดโลกกลับไม่ได้ดีเท่าที่ควรส่งผลให้เครื่องบินจำนวนมากถูกเก็บไว้ในคลังสินค้าและซาฟยังมองว่าสาเหตุหลักที่กริปปินขายไม่ได้ดีในตลาดโลกคือประสิทธิภาพที่ไม่เพียงพอจึงทำการออกแบบโครงสร้างใหม่และพัฒนาโดยการติดตั้งเพิ่มเครื่องยนต์ใหม่เรดาร์พร้อมด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยGripen E/F มีน้ำหนักสูงสุดขนาดเครื่องบินเพิ่มเป็น 16.5 ตันและมีจำนวนจุดติดตั้งอาวุธเพิ่มเป็น 10 จุดติดตั้งเครื่องยนต์ F414 เป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ในเครื่องบิน Super Hornet มาพร้อมด้วยเรดาร์ AESA เทคโนโลยีการรวมเซ็นเซอร์และความสามารถในการเข้าร่วมรบแบบร่วมมือผ่านเครือข่ายซึ่งทำให้มีศักยภาพในการรบที่โดดเด่นอย่างไรก็ตามการเพิ่มสมรรถนะก็มาพร้อมกับราคาที่สูงขึ้นในปี 2013 บราซิลได้ทำสัญญาซื้อกริปปิน NG จำนวน 36 ลำในราคาประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งรวมอาวุธชิ้นส่วนอะไหล่และค่าใช้จ่ายของโปรแกรมนั่นหมายความว่าเครื่องบินลำละ 140 ล้านดอลลาร์ด้วยราคาที่แพงขนาดนี้ทำให้ฟินแลนด์และนอร์เวย์ซึ่งเป็นประเทศในสแกนดิเนเวียนเช่นกันตัดสินใจเลือก F35 ในที่สุดGripen E/F มีข้อได้เปรียบเหนือ F16 Block 70/72 ในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่าและความคล่องตัวที่ดีกว่าแต่ F16 Block 70/72 นั้นมีพิสัยบินที่ไกลกว่าและความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่ดีกว่านอกจากนี้ปัจจุบันบริษัท Lockheed Martin กำลังให้ความสนใจกับการผลิต F35 ทำให้หลังจากการทำสัญญาซื้อ F16 Block 70/72 แล้วจะต้องรอรับมอบนานตั้งแต่ 3-5 ปีนอกจากนี้ประเทศที่สหรัฐอเมริกาไม่ขาย F35 ให้จึงหันมาสั่งซื้อ F16 Block 70/72 แทนและด้วยสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้ราคาของ F16 Block 70/72 พุ่งสูงขึ้นกองทัพอากาศบังกาเลียจึงตัดสินใจซื้อเครื่องบินลำละ 162.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งรวมถึงอาวุธและชิ้นส่วนอะไหล่และค่าใช้จ่ายของโปรแกรมในทางตรงกันข้ามถ้าดูจากราคาที่กองทัพอากาศโปแลนด์ทำสัญญาซื้อ FA50 Block 20ราคาต่อลำรวมอาวุธและอะไหล่สำรองค่าโปรแกรมและค่าพัฒนาตามข้อกำหนดของกองทัพอากาศโปแลนด์แล้วอยู่ที่ประมาณ 64 ล้านดอลลาร์ส่วนในกรณีของมาเลเซียราคาต่อลำรวมอาวุธและอะไหล่และค่าโปรแกรมอยู่ที่ 43.5 ล้านดอลลาร์นายพลแห่งกองทัพอากาศโปแลนด์ประเมินว่า FA50 Block 20 นั้นมีสมรรถนะประมาณ 70% ของ F16 Block 70/72 แต่ราคานั้นถูกกว่าครึ่งหนึ่งและหนึ่งในเหตุผลที่กองทัพอากาศโปแลนด์เลือกก็คือระยะเวลาการส่งมอบที่รวดเร็วโดยหลังจากการทำสัญญาแล้วโปแลนด์ได้รับมอบ FA50 Block 20 จำนวน 12 ลำภายในเวลา 1 ปี 3 เดือนดังนั้นจุดแข็งของเครื่องบินนี้ก็คือคุ้มค่ากับสมรรถนะและระยะเวลาการส่งมอบที่รวดเร็วทีนี้ก็มาเข้าสู่เนื้อหากันนะคะประเทศไทยอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 โดยมี F16 ของบริษัท Boeing และ Gripen ของบริษัท SAF เป็นตัวเลือกและตอนนี้ได้มีผู้เข้าร่วมประมูลรายที่ 3 เข้ามาเพิ่มทำให้กองทัพอากาศไทยมีตัวเลือกมากขึ้น
หลังจากประสบความสำเร็จในการส่งออกเครื่องบินของตัวบริษัท KAI จากเกาหลีใต้ได้เสนอขายเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา FA-50 ให้กับกองทัพอากาศไทยซึ่งกำลังมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่สำหรับใช้งานในงบประมาณปี 2025 เป็นต้นไปรายงานระบุว่าข้อเสนอจาก KAI เป็นการตอบสนองต่อคำขอข้อเสนอแบบไม่เป็นทางการที่กองทัพอากาศเผยแพร่ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2023 นอกจากนี้กองทัพอากาศไทยยังได้ระบุแผนการในรายงานเป็นทางการของหน่วยงานประจำปี 2024 เพื่อแทนที่เครื่องบิน F-16A-B ของ Lockheed Martin รุ่นเก่าของฝูงบิน 102 โดยเครื่องบินขับไล่ใหม่ 12-14 ลำระหว่างปีงบประมาณ 2025 ถึง 2034 ตามกำหนดการคณะรัฐมนตรีไทยมีกำหนดรับฟังแผนการจัดซื้อเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยในวันที่ 2 เมษายน อย่างไรก็ตามในวันที่ 3 เมษายนแหล่งข่าวจากกองทัพได้แจ้งให้ทราบว่ารัฐบาลไทยได้ปฏิเสธคำขออนุมัติงบประมาณที่กองทัพอากาศได้เสนอแหล่งข่าวยังเผยอีกว่ากองทัพอากาศจะพยายามเสนอแผนการนี้อีกครั้งในเดือนพฤษภาคมรายงานจากสื่อท้องถิ่นระบุว่าคังฮูยอนประธานและ CEO ของ KAI ได้เสนอข้อเสนอเรื่อง FA-50 ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยในระหว่างการเยือนเกาหลีใต้เมื่อเร็วๆนี้ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยได้ใช้เครื่องบิน T-50 Golden Eagle อากาศยานฝึกหัดความเร็วเหนือเสียงและเป็นอากาศยานโจมตีเบาของเกาหลีใต้อยู่แล้วในการหาเหตุผลสนับสนุนเครื่องบิน FA-50 คังกุยอนได้เน้นย้ำว่า FA-50 ของ KAI เป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะเทียบเท่ากับ F-16 ที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาแต่มีราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งและต้นทุนบำรุงรักษาก็ต่ำกว่านอกจากนี้ลูกค้ายังชื่นชอบในเรื่องระยะเวลาการส่งมอบเครื่องบินรบจากเกาหลีใต้ที่รวดเร็วเช่นหลังจากโปแลนด์ลงนามในสัญญาซื้อ FA-50 จาก KAI ได้เพียงแค่ 10 เดือนเสร็จโปแลนด์ก็ได้รับมอบเครื่องบินลำแรกและลำที่ 2 แล้วโปแลนด์เลือก FA-50 แทน F-16 รุ่นปรับปรุงใหม่เนื่องจากจะต้องรอเวลานานกว่าหากเลือกรุ่นหลังล่าสุด KAI ได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากสำหรับ FA-50 จากโปแลนด์และมาเลเซียเพิ่มน้ำหนักให้แก่ชื่อเสียงของเครื่องบินรุ่นนี้มากขึ้นเว็บไซต์ของ KAI ระบุว่าเครื่องบินรบ FA-50 ได้รับการพัฒนาขึ้นจากประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมของเครื่องบินฝึก T-50 โดยมีการติดตั้งระบบเครือข่ายการรับส่งข้อมูลทางยุทธวิธีระบบยิงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงและระบบป้องกันตัวเครื่องรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดนี้ได้ถูกนำไปประจำการและใช้งานโดยกองทัพอากาศของสาธารณรัฐเกาหลีตั้งแต่ปี 2013 FA-50 ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาของกองทัพอากาศทั่วโลกโดยมีการติดตั้งระบบเรดาร์ที่ทันสมัยทำให้มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ KF-16 ซึ่งเป็นการผลิต F-16 ของสหรัฐภายใต้ลิขสิทธิ์อย่างไรก็ตามเนื่องจากกองทัพอากาศไทยเคยให้ความสนใจที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 อย่าง F-35 Lightning II จึงยังไม่มีความชัดเจนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อ FA-50 หรือไม่ในขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารอากาศไทยก็ได้ยืนยันว่ากองทัพจำเป็นจะต้องแทนที่เครื่องบินที่ล้าสมัยและรักษาสัญญานุภาพเพื่ออำนวยความสะดวกในการฝึกซ้อมและปฏิบัติการรวมทั้งให้ทันสมัยไม่แพ้จำนวนเครื่องบินขับไล่ของประเทศเพื่อนบ้านการที่ฟิลิปปินส์และมาเลเซียตัดสินใจซื้อ FA-50 อาจเป็นผลดีต่อ KAI FA-50 ยังมีราคาถูกกว่าคู่แข่งและเครื่องบินอื่นๆในรุ่นเดียวกันซึ่งตรงกับความต้องการของประเทศที่กำลังประสบปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงินดังนั้น FA-50 อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมโดยเข้าร่วมการแข่งขันกับเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงในการรบอีก 2 รุ่นก็คือ F-16 และ Gripen โดยในเดือนพฤศจิกายน 2022 กองทัพอากาศประกาศว่าได้ยื่นคำขอซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35A จำนวน 2 ลำไปยังสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นการขอซื้อจำนวนน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามภายในช่วงฤดูร้อนของปีเดียวกันนั้นสหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธคำขอเนื่องจากกองทัพอากาศไทยอาจยังไม่มีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมสำหรับการรองรับเครื่องบินรบ F-35 แม้ความหวังในการจัดหาเครื่องบิน F-35 จะถูกปิดไปแต่กองทัพอากาศยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมสัญญานุภาพทางอากาศโดยการจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงปัจจุบันกองทัพใช้เครื่องบินขับไล่ยา 39 Gripen ของสวีเดนและ F-16 Fighting Falcon ของสหรัฐเสนอเครื่องบินขับไล่ F-16 Block 70 ให้ไทยหลังจากปฏิเสธคำขอ F-35 โดย F-16 Block 17/72 ซึ่งมีชื่อว่า Viper เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ทันสมัยและเป็นที่ต้องการมากที่สุดในตระกูล F-16
ในขณะเดียวกันบริษัทซาบผู้ผลิตอาวุธสัญชาติสวีเดนได้เสนอเครื่องบินกริปพินอีกซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของบริษัทนักวิเคราะห์มองว่าเครื่องบินขับไล่ทั้งสองรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดในระดับเดียวกันของโลกจะเข้ามาแข่งขันกันอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเครื่องบินกริปพินอีของสวีเดนก็ได้รับการสนับสนุนจากสหราชอาณาจักรเพื่อหวังให้กองทัพอากาศไทยเลือกใช้ในสัญญานี้ผู้ผลิตอาวุธสวีเดนกล่าวว่าสวีเดนและสหราชอาณาจักรร่วมมือกันนำเสนอขีดความสามารถเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในอนาคตให้แก่กองทัพอากาศไทยและการสนับสนุนของสหราชอาณาจักรต่อเครื่องบินกริปพินในเดือนที่แล้วสร้างความคาดหวังว่าเครื่องบินรุ่นนี้อาจจะได้รับเลือกจากกองทัพอากาศไทยแต่ด้วยการเข้ามาแข่งขันของ FA-50 ในสนามประลองที่ดูเดือดครั้งนี้อาจทำให้กองทัพอากาศไทยต้องกลับไปทบทวนและประเมินการตัดสินใจใหม่อีกครั้งแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกองทัพอากาศไทยจะเลือกเครื่องบินรุ่นไหนเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ